รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้ยังติดตามเรื่องราวของโค้ชเงาะอนันต์ศรีเรืองที่ผันตัวเองจากนักซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเป็นนักปั่นจักรยานสอนเด็กๆวัยรุ่นที่ส่วนใหญ่มีปัญหาครอบครัวเกเรให้สนใจกีฬาจนบางคนติดทีมชาติสร้างชื่อเสียงและเป็นที่เกรงขามของทีมคู่แข่งเมื่อรู้ว่ามาจากโค้ชเงาะกว่า10 ปีที่เด็กๆมาขออาศัยอยู่กับโค้ชเงาะซึ่งทุกคนต่างได้เรียนรู้ชีวิตจากคำสอนของโค้ชที่มีคุณค่ามากกว่าเป้าหมายเพียงการแข่งขันจักรยานคือเด็กๆในวันนี้เขาอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงมือปฏิบัติอะไรให้เราเห็นเพียงแต่ว่าถ้าเราหล่อหลอมความคิดแล้วเขาสามารถนำความคิดเนี้ยไปใช้ได้จริงในชีวิตบนโลกใบนี้ความคิดที่จะเอาเปรียบสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ธรรมชาติหรือแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเองสิ่งมีชีวิตต่างๆมันก็จะทำให้มันลดลงได้ถ้าเข้าใจในภาวะแห่งตรงนี้จริงๆเด็กเนี่ยมันจะไม่เท่ากันค่ะคือเราพูดเนี่ยเท่ากันพูดเนี่ยทุกคนได้ยินเท่ากันแต่การที่จะเข้าใจเนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนยังไงก็ไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันสู่การปฏิบัติก็ไม่เท่ากันทีนี้การไม่เท่ากันเนี่ยมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่รับรู้แล้วก็สืบทอดหรือว่าเข้าใจต่อหรือว่ามองเห็นได้ไกลออกไปมันก็อาจจะมีใช่ไหมครับเราจะไปหวังว่าคนพวกนี้จะไปเป็นประโยชน์บางทีก็อาจจะเป็นปลาไหลติดปีกก็ได้อาจจะเลวร้ายกว่าเก่าเราก็ไม่รู้เราจะไม่คาดหวังครับมันไม่สามารถที่จะไปบอกว่าสิ่งที่เราพูดกับปากไปแล้วไปทำให้คนดีขึ้น100%เพียงแต่ว่าคนที่ฟังเนี่ยเขาเข้าใจไหมมันเหมือนกับผู้ที่เหมือนกับยกตัวอย่างเหมือนพระพุทธเจ้าอะไรถ้าเราไปกราบท่านถ้าบอกอย่ามากราบเราเลยท่านอย่ามากราบอย่ามาไหว้อย่ามายกย่องเราหาอะไรท่านไม่ต้องมากราบไม่ต้องมายกย่องท่านอยู่ไปเธอที่ป่านั้นน่ะท่านก็ไปใช้ปัญญาในป่านั้นน่ะท่านก็จะเป็นอย่างเราอยากให้มีอยู่ในตัวท่านคือถ้าท่านทำท่านก็จะมีท่านมากราบเราแต่ท่านไม่มีสิ่งที่มีคือท่านต้องไปศึกษาต้องไปอยู่อย่างนั้นในธรรมชาตินะมันสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเหมือนน้ำเราดื่มเข้าไปในตัวเราจะคายให้ท่านได้ไงท่านต้องไปกินเองจึงจะมีในตัวท่านเพราะสิ่งเหล่านี้เราก็จะบอกกับเด็กว่ามันไม่ใช่คือมันต้องเกิดจากตัวเราอยู่ที่การปฏิบัติด้วยตัวเราไม่ใช่เราฟังเห็นพระโอ้พระอันนี้กราบแล้วก็คิดว่าตัวเองจะอยู่ยงคงกระพันไม่ใช่ครับอยู่รอดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยค้าขายร่ำรวยก็ยังผิดเพราะมันเป็นเรื่องของกิเลสมันต้องรู้ในธรรมรู้แจ้งในธรรมธรรมก็คือธรรมชาติอย่างทุกวันนี้ยังมีเด็กๆที่เขามาอยู่กับพี่เงาะนี่สักกี่คนคะในช่วงเวลาจริงๆแล้วในช่วงเวลา10 กว่าปีได้ใช่ไหมคะที่จะมีเด็กๆเนี่ยหมุนเวียนกันมาเรียกว่ามาพึ่งพิงอ่ะโอ้หลายสิบชีวิตแต่ว่ามันนับไม่ถูกครับค่ะมันมาไปบางทีก็มาอยู่ยาวเลยก็มีครับหลายสิบชีวิตครับค่ะเรามีรายได้จากที่ไหนคะเป็นหลักที่จะมามันก็ต้องมีค่ากินค่าก็จริงๆผมพูดอย่างนี้ว่าจริงๆตัวผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเลยนะจนอายุ43-44ผมไม่เคยมีอาชีพเลยค่ะผมไม่เคยมีอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนคนทั่วๆไปแต่เราเลี้ยงคนได้อ่ะผมอาจจะไม่ปกติอะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็รู้เงินมาจากไหนมันก็มาเองคือปัจจุบันก็เหมือนมาเองบางทีก็เราก็ไปทำกิจการอยากให้ไปทำก็ทำไม่ทำแล้วก็ไปทำนาเอารดน้ำต้นไม้พอถึงเวลาเอาเด็ดบวบมากินอันนี้มากินเราก็อยู่ของเราไงครับมันก็อยู่ได้บางทีก็ถ้าเราเกี่ยวกับจักรยานเนี่ยทางบริษัทหรือว่าประธานกรรมการคุณธเนศเนี่ยแกก็จริงๆบริษัททั่วๆไปเขาก็จะสนับสนุนทีมชาตินะทีมชาติทัพบกทัพเรือทัพอากาศนี่แกก็ไม่รู้แกคิดอะไรของแกก็สนับสนุนคนบ้าเอาไปจักรยานมาขี่แล้วก็เอาจักรยานเขาก็ให้จักรยานเราเนี่ยที่เห็นเต็มบ้านก็มาจากแก
ค่ะ แกก็สนับสนุนแล้วก็ไปขี่แล้วก็ทำทริปไว้เอารถยนต์มาจอดกองไว้เนี่ย อืม แล้วก็มอเตอร์ไซค์เอามาอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เอามาก็เอามา แต่ให้ผมไปขอไหมผมไม่ขอ อืม อยากให้อะไรก็ยกมาเอามาเยอะๆก็แย่เหมือนกันเหนื่อยขี้เกียจสูบลม ขี้เกียจเอาไปเติมน้ำมันมันเสียเวลาปลูกต้นไม้มันอะไรเงี้ยครับอยู่เสียเวลาซึมซับกับไอ้สิ่งที่เราได้อยู่ได้เป็นกับมันมากกว่าแต่ก็อยู่กับแกเพราะแกก็ทำให้เรามีความคิด อย่างนี้ได้เพราะเราไม่ดิ้นรนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราดิ้นรนเราก็อยากได้จักรยานดีอยากได้นู่นดีนี่ดีแกก็พยายามเอาอยากได้ทำมาครับก็ทำให้เราไม่ต้องคิดตรงนั้นพอเราไม่คิดตรงนั้นเราก็เลยมีเวลาที่จะคิดเรื่องพวกนี้นะก็ต้องขอบคุณแกเลยแต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บเยอะไปหรือเปล่าพี่ มันดูอะไรมันต้องทำหน้าที่ไม่ได้หยุดไงครับประมาณนั้น แต่ก็ต้องทำเพราะว่าก็เหมือนพ่อแกดูแลแบบไม่ได้ดูแลแบบลูกจ้างนายจ้างอะไรประมาณนี้ แรกก็ตามเพื่อนมาครับ ค่ะ ตามเพื่อนมาเห็นว่าอุ๊ยเพื่อนปั่นจักรยานมันเท่ดูอะไรเงี้ยก็อยากมาปั่นบ้างอ่ะพอได้มาอยู่แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยที่นี่มันไม่ใช่เหมือนที่อื่นนะ ค่ะ ครับ คือเขาสอนแบบไม่เหมือนโรงเรียนทั่วไปที่เขาสอน ค่ะ ไม่เหมือนโรงเรียนที่เริ่มจากอนุบาลป .6 ม .3 มันไม่ใช่ครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ได้รู้จริง ๆ ได้ทำจริงๆเปลี่ยนไปเลยครับเป็นเพราะน้องเงาะสอนเด็กๆทุกคนที่ไม่เหมือนใครที่สอนเรามาครับเพราะน้องเงาะเป็นคนที่แบบแปลกดีนะอะไรประมาณนี้เป็นคนที่มาแรกๆน้องเงาะทำไมน้องเงาะคิดแบบนี้ทำไมน้องเงาะถึงสอนเราแบบนี้วะแต่เมื่อก่อนไม่เข้าใจครับที่น้องเงาะสอนขึ้นมาเพราะว่าคนเราน่ะที่เกิดมาบนโลกนี้นะครับมันเหมือนหนอนเหมือนปลวกอะไรประมาณนี้ครับที่เกิดมาก็อะไรคิดถึงตัวเองเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้ครับมันก็ได้ไม่เยอะครับอาจจะเป็นการซ่อมอะไรเงี้ยซ่อมนิดหน่อย อาจจะเป็นการเรียนรู้แบบที่ไม่เหมือนใครครับมาปั่นจักรยานแล้วบางคนก็ถามว่าปั่นจักรยานแล้วได้อะไรผมก็ไม่หาคำตอบให้เขาไม่ได้ครับว่าปั่นจักรยานแล้วได้อะไรแต่อย่างน้อยเราก็ได้ปั่นได้ทำครับได้ทำสิ่งที่เราชอบรายได้ที่จะเลี้ยงดูทุกชีวิตภายในบ้านแม้ไม่มากมายแต่โค้ชเงาะและแม่เนื่องก็ไม่เคยปฏิเสธการรับเด็กๆที่มาขออาศัยอยู่ด้วยติดตามช่วงหน้าค่ะ อย่างเด็กๆแต่ละคนที่มาเขาก็จะแบบพื้นฐานครอบครัวหรือชีวิตเขาก็แตกต่างกันไปแม่มีความวิตกกังวลอะไรไหมคะว่ามาอยู่รวมกันแล้วจะดูแลกันยังไง มันเด็กที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่พ่อแม่เขาแยกทางกันพ่อมีใหม่แม่มีใหม่อะไรเงี้ยนะ ค่ะ และเด็กก็ถ้าไม่มาตรงนี้ก็คือจะไปติดยาอะไรเงี้ยแต่นี่มาก็มาอยู่รวมๆกันปัญหาก็ไม่มีหรอกเพราะไอ้จริงๆอ่ะเด็กมันก็ดูแลยากกันนะมันก็มีเด็กดื้อเด็กไม่ดื้อเราก็ต้องทำใจแบบว่า ต้องการให้เขาเป็นคนดีกับอันนี้ลูกเงาะเขาเข้าใจอบรมคนอ่ะแบบว่าเขาจะพูดดีเขาจะต้องอ่านตัวคนที่มาอยู่ก่อนว่าเป็นยังไงเขาจะป้อนอะไรเข้าไปเงี้ยนะถ้าไปเอ็ดตรงดีดเด็กแบบยิ่งไปกันใหญ่ไม่พอใจขึ้นมาเกิด ฮึดฮัดขึ้นมาแล้วยุ่งใช่เขาเข้าใจพูดเข้าใจตอนจะมีวิธีการใช่เขาต้องอ่านนิสัยเด็กก่อนว่าเป็นยังไงเด็กแล้วเขาพูดค่ะ
อะไรที่ทำให้แม่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุน ก็เขาคิดดีทำดีแล้วยิ่งโอ้โหเขาเป็นคนที่คิดดีที่ว่าเรานึกไม่ถึงว่าเขาจะขนาดเนี้ยแบบเหมือนเขา ค่ะ บรรลุอะไรเงี้ย อืม เขาเป็นคนที่คิดลึกคิดเขาเก็บความรู้สึกได้มาก ค่ะ ไอตอนวัยรุ่นก็อย่างแต่ตอนเนี้ยโอ้โหเขามีปัญหามีภาระมีสารพัดเลยนะที่เข้า ค่ะ ในตัวเขาแต่เขาก็แบ่งแยกแยะของเขาได้ อืม โหเขาหนักมากตอนเนี้ย อยากให้เขาเลิกด้วยซ้ำแต่เขาเหนื่อย อืม เลี้ยงคนมา14 ปีนี่โหมากมายอ่ะ พูดถึงมาอยู่มั่งไปมั่ง อืม มาแล้วอยู่ไม่ได้ไปก็เยอะ ค่ะ โหด้วย อืม เยอะ อย่างนี้กิจวัตรประจำวันของพี่เงาะที่แม่เห็นในแต่ละวันนี้ก็ต้องทำอะไรบ้างอะคะ โอ้โหมากมาย บรรยายไม่ถูก เขาทำมันทุกอย่างแหละ เขาเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้ อืม ถ้าไข้ลุกไม่ขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละจะนอนบ้าง ถ้าปกติจะไม่นอนเลย อืม อดนอนดึกดื่นบางทีก็ทั้งคืนทั้งวันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขางานมันยุ่งแล้วก็เหนื่อยมาก อืม ๆเหนื่อยทั้งร่างกายทั้งสมองทั้งจิตใจเครียด แม่เคยคุยกับพี่เงาะไหมคะว่าทำไมพี่เงาะถึงต้องทำแบบนี้อยู่ต่อไป ทั้งที่จริง ๆ แล้วพี่เงาะไม่จำเป็นต้องแบกรับภาระก็ได้ ไม่ได้คุยแต่เราก็รู้กันนะเพราะเขาทำมาแล้วทำอย่างเงี้ยนะทีแรกอะไม่ตั้งใจตอนหลังก็ตั้งใจแบบทีแรกก็แค่ออกกำลังกาย ค่ะ แต่พอพาเด็กไปงี้แล้วมันก็หยุดไม่ได้ อืม มันก็ต้องไปเรื่อยไป มาถึงณปัจจุบันในวันนี้ เคยคิดบ้างไหมคะว่า เราจะถอยไหม เราจะพอไหมกับการทำแบบนี้ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้สบายๆ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปดูแลคนอื่น เคยมีความรู้สึกนี้ไหม โอ้ คะ มันไม่มีครับ มันไม่ใช่เรื่องของเรา อืม มันไม่ใช่เรื่องของผม ค่ะ ผมจริงๆก็ได้จนถึงวันนี้มันรู้สึกว่ามันมันคุ้มแล้ว คุ้มแล้วที่ได้มีร่างกายแบบนี้ ที่มีจิตวิญญาณเนี่ยจิตวิญญาณคือตัวตนเนี่ยได้อาศัยร่างกายนี้จนเรียนรู้ได้ขนาดนี้ มันก็ดีแล้วค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็จะนำความรู้ที่เรามีอยู่ในจิตเนี่ย ค่ะ ไปสู่ผู้อื่นเนี่ยเพื่อโลกใบนี้ เพื่อโลกใบนี้มันจริง ๆ เพื่อโลกถามว่ามันจะได้เพื่อโลกไหมไม่ใช่ ค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหมัดหมามันมาก อืม การที่จะเปลี่ยนหมัดหมาให้หมัดหมามาดูแลหมาดูแลคนมาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ ค่ะ แต่บางตัวบางตนที่อาศัยอยู่บนนั้นน่ะถ้าเรามีโอกาสที่จะบอกกล่าวเขาให้ใช่ มันก็คุ้มแล้วครับ ถือว่าคุ้มแต่เราจะเปลี่ยนไม่ได้ คนที่พยายามเปลี่ยนมาแล้ว หรือว่าพยายามที่จะบอกให้ผู้คนเข้าใจ เคยทำมาแล้วก็ไม่ถึงขั้นสำเร็จ คนนั้นก็คือพระพุทธเจ้า 2,000 กว่าปีมาแล้ว ยังไม่สำเร็จเลย อืม ใช่ไหมครับ ให้คนได้เรียนรู้ในเรื่องของธรรมจริงๆ คนก็ยังงมงายอยู่เลยบางทีปุ๊บไปกราบไหว้ท่านก็บอกให้ไปที่ป่านั้นพอท่านตายไปไม่นาน คนยังไม่เข้าใจเลย ก็ยังไปเอาป่าที่พระพุทธเจ้าให้ไปมาทำค้ำยัน แล้วก็ปั้นรูปท่านกราบกันอยู่อย่างนั้นมันไม่ใช่ครับ มันต้องไปศึกษาจากนั้น ต้องศึกษาข้อปฏิบัติ ไม่ใช่ข้อปฏิบัติ มันต้องศึกษาในธรรมเลยข้อปฏิบัติมันเป็นการเขียนของคนหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้จัก ค่ะ เพราะว่าการที่เราจะรู้ได้มันรู้ได้บางทีครูเราเนี่ยมันไม่ใช่คน ค่ะ อาจจะเป็นมดเป็นปลวกทั้งตัวเรานั่งดูถึงวิถีเขาก็สอนว่าโอ้ไอ้ปลวกนี่มันพออยู่บ้านไม้แล้วมันลุมกินขนาดนี้เลยเว้ยเอาพังหมดเลย เราก็จะมองเห็นว่าเอาเราก็เหมือนกัน เราอยู่บ้านนี้ก็คือโลกเราก็ลุมกินโลกจนโลกจะพังเห็นไหมนั่นปลวกสอนมันไม่ใช่คนเขาคือครูบางทีเขาคือครูด้วยซ้ำไปบางทียุงบินเอาไม้มาตีเลยเปาะแปะเรารู้ไหมไอ้ตัวไหนกัดเรา อืม เราก็ฆ่า แต่เราตีหมด คนก็เหมือนกันเวลาจะตายเนี่ยมันก็ไม่ได้เลือกว่าคนไหนควรจะตายหรือไม่ควรตาย คนดีทำไมตายจังอะคนไม่ดีทำไมมันอยู่โยงคงกระพันไม่ตายสักที แต่จริงๆแล้วเนี่ยการตายมันไม่ได้เลือกเนี่ยเราก็เหมือนเราจะตียุงเราก็คงไม่เลือกไอ้ตัวนี้กัดฉันนะป๊อกไอ้ตัวนี้ตัวเมียกินเลือดป๊อกไอ้ตัวผู้เว้นไว้ก่อนมันไม่มีครับใช่ไหมตัวผู้กินน้ำไอ้ตัวเมียกินเลือดนะเอาเว้นไม่เป็นผมไม่เลยนะเปาะแปะเหมือนกันหลายความคิดหลายรูปแบบ
ที่เราไม่เข้าใจเราต้องเรียนครับพวกนี้เขาจะสอนเราหมด เพราะคนเนี่ยไม่เคยสอนให้คนเป็นคนคนเนี่ยส่วนมากจะสอนให้คนเป็นหมัดหมาที่สำคัญ อนาคตเธอจะเป็นอะไรเป็นหมอครับเป็นครูครับเป็นตำรวจครับทั้งหลายแหล่เนี่ยรับใช้ตนกับรับใช้คน แต่ไม่ได้ดูแลโลกไม่มีประโยชน์เลยทั้งชีวิตไม่เคยมีประโยชน์รับใช้คน ไม่ได้ดูแลโลกเลยไม่ได้สอนให้คนมีประโยชน์ต่อโลกอย่าอาศัยโลกใช่ไหมครับถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บเราคิดได้แค่นี้อยากกินข้าวเพราะข้าวเนี่ยก็ต้องไปกินที่มันขึ้นบนหัวคนใช่ไหมครับไม่ใช่ขึ้นบนโลกใช่ไหมอย่าหายใจเพราะว่าไม่ควรจะหายใจจากต้นไม้จากออกซิเจนที่ได้จากต้นไม้ถ้าเราคิดได้สมควรกินข้าวสมควรหายใจมีอากาศดีๆแต่เมื่อไหร่ที่ยังสร้างรถอยู่ก็ควรจะเอาจมูกไปรอที่ท่อแล้วก็ให้เพื่อนติดแล้วก็สูดที่เต็มที่หงายท้องไปใช่ไหมครับเพราะว่าเรายังคิดไม่ได้ไงถ้าเราคิดได้เข้าใจได้เนี่ยก็ควรจะกินข้าวบางคนก็เถียงสารพัดแต่จริงๆเคยเจอคนที่มีความคิดเห็นแย้งไหมคะเยอะแยะครับค่ะก็เยอะแยะก็บางคนก็ถ้าเขากิเลสลุ่มลึกเกินไปเนี่ย ค่ะ หลงไหลในความเป็นตัวตนเกินไปเป็นคนเกินไปเนี่ยมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องยอมครับยอมให้เขาเป็นเข้าไปแต่บางคนที่พอที่จะอธิบายเข้าใจได้เราก็ควรทำแต่นี้สิ่งที่เราจะไม่ทำแล้วผิดก็คือเราไม่พูดเราควรพูดแต่คนที่พูดกับเราไม่พอใจเราก็เรื่องของเขาการที่เราพูดเขาฟังแล้วเข้าใจมันก็เกิดประโยชน์กับเขามันไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราไม่พูดมันผิดที่เราแค่นั้นครับ ยังมีเด็กวัยรุ่นที่เดินทางมาฝึกซ้อมปั่นจักรยานหลังเลิกเรียนกับโค้ชเงาะเป็นประจำและได้เรียนรู้แนวคิดจนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะการฝึกซ้อมปั่นจักรยานเป็นความสุขสนุกของทุกคนโดยมีโค้ชเงาะและผู้ปกครองนักเรียนร่วมติดตามการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดจะทำไมถึงให้ลูกมาปั่นจักรยานที่นี่คะครับอย่างแรกเลยก็คือในทีมของพี่ง้อเนี่ยเรื่องจักรยานเนี่ยในราชบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีครับแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือพี่ง้อเนี่ยไม่ได้เน้นตรงเรื่องความเป็นเลิศทางจักรยานอย่างเดียวนะครับสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยครับช่วยขัดเกลาเด็กด้วยพี่ง้อจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเรื่องจักรยานเนี่ยก็จะใช้ได้แค่ชั่วคู่ชั่วยามแต่ว่าเรื่องการขัดเกลาเรื่องนิสัยเรื่องความละเอียดของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้พอเด็กได้แล้วติดตัวแล้วเขาใช้ได้ตลอดไปค่ะแล้วพี่รู้จักกับพี่ง้อได้ยังไงอะคะก็ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วครับไปอยู่ราชบุรีเหมือนกันผมก็คนราชบุรีครับก็เลยคือได้ยินชื่อเสียงแล้วก็เลยมาหาที่นี่ก็มาครับพอขี่จักรยานก็จะได้มีโอกาสเจอกันบ้างตามงานจักรยานอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับค่ะเพราะว่าผมก็ขี่ค่ะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกชายไหมคะว่าแบบพอมาเจอพี่ง้อแล้วเขาได้สอนอย่างอื่นที่นอกเหนือจักรยานด้วยแล้วลูกเนี่ยคืออาจจะมีความละเอียดอ่อนอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นในหลายๆเรื่องครับก็เด็กครับเขาก็ตามวัยเล่นเกมมั่งอะไรมั่งพี่เขาก็จะสอนก็จะพยายามควบคุมให้เล่นเกมให้น้อยเพราะว่ามันประโยชน์กับชีวิตมันน้อยครับครับเขาก็พยายามจะสอนแล้วประกอบกับพี่ๆในทีมเขาก็จะเข้ามาอยู่ก่อนแล้วเขาก็จะมีได้อะไรดีๆไปก่อนละเขาก็จะตามกันไปครับก็เห็นพฤติกรรมของพี่ด้วยอะไรด้วยถ้าเขายังจะดื้อรั้นหรือว่ายังจะใช้พฤติกรรมเดิมๆเขาก็จะเข้ากับพวกไม่ได้จะไม่เหมือนกันไม่ท้อไม่ถอยกับในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าวันไหนที่เราเรียกว่าเหนื่อยมีอะไรเป็นที่พึ่ง
มันไม่มีเหนื่อยแล้วครับ ไม่มีคำว่าเหนื่อย มันพอมันถึงจุดหนึ่งที่เราเข้าใจวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดธรรมชาติพวกนี้มันจะไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ไม่ได้ท้ออะไรนักหนาหรอกครับเรื่องจริงๆลึกๆนะครับข้างนอกมีบ้าง คือผิวข้างนอกอาจจะแบบโอ้โหมันไม่ประสบความสำเร็จท้อแท้มันท้อข้างนอกครับมันไม่ถึงขนาดข้างในลึกๆแก่นที่มันปลูกลึกลงไปฝังลึกลงมาในความเป็นตัวตนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้วมันเข้าใจมันดูเพราะว่าข้างนอกมันอาจจะเป็นเหมือนการเล่นลิเกเราอาจจะแสดงเป็นตัวนั้นตัวนี้เป็นผู้ร้ายเป็นคนดีพูดจาขโมงโฉงเฉงเรื่องอะไรก็แล้วแต่สภาวะภายในที่มันอยู่ข้างในจริงๆมันแข็งแรงเกินที่จะเป็นไปตามรูปหน้าภายนอกครับ สภาวะที่แข็งแกร่งจริง ๆ นี่มันเกิดจากการหล่อหลอมของครอบครัวด้วยไหมคะหรือบางครั้งมันเกิดขึ้นมาจากชีวิตของเราที่เราต้องเจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่ใช่ครับอันนั้นพูดแบบกิเลสครับถ้าพูดแบบธรรมมันเหมือนกับว่าพอถึงณจุดหนึ่งเนี่ยสภาวะตรงนี้มันเหมือนกับผมพูดยังไงดีคือพอเราเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันข้างในมันก็มีความปรงความเข้าใจอยู่ในเรื่องพวกนี้ส่วนหนึ่งแล้วพอมันเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติที่เราได้อยู่กับเขาได้อาศัยชั่วชีวิตหนึ่งเนี่ยมันมุมมิติแห่งความเห็นเนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดาแบบทั่วๆไปมันไม่มีความรู้สึกที่มันจะเสียใจดีใจอะไรขนาดนั้นแล้วครับข้างในมันก็จะว่างสบายเหมือนกับจักรยานเบื้องต้นที่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆนั่นเป็นเบื้องต้นของการใช้สมาธิมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่สงบแล้วสงบเหมือนกับว่าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้สงบเราหลับตานั่งสมาธิสงบมันไม่ใช่ครับอยู่ที่สงบแล้วสงบพออยู่ที่อึกระทึกก็อึกระทึกด้วยมันก็ไม่ใช่มันต้องอยู่ที่เกิดเหตุแล้วสงบที่มีเหตุคือคนมาด่าทอแล้วสงบไม่เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่านโกรธเขาตอบอันนั้นเรียกว่าไม่สงบไม่ใช่ว่าอยู่ที่สงบพอมาเจอคนด่าชักปืนยิงเลยไม่ใช่คือคนทั่วมากคนส่วนมากได้เข้าใจว่าปฏิบัติสมาธิคือการเดินจงกรมคือการนั่งในที่สงบแล้วสงบนั่งหลับตาใช่นั่งปฏิบัติทำให้จิตมันสงบมันไม่ใช่ครับเราต้องอยู่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่กลางร้อนแล้วเราสงบไหมถ้าร้อนแล้วโอ้ยร้อนจะเข้าร่มไม่สงบครับอยู่กลางร้อนเรายังเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้เก็บเอาอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามาสู่สภาวะร่างกายแล้วก็สภาวะจิตที่ต้องโดนกดดันข้างในไม่ให้โดนกดดันให้มันแผ่เบาออกไปให้มันสบายอยู่กลางแดดเหมือนไม่มีอะไรอยู่หนาวก็ไม่หนาวอยู่ร้อนก็ไม่ร้อนอยู่กับความทุกข์ก็ไม่ทุกข์อยู่ความสุขก็ไม่สุขเงี้ยนั่นเรียกว่าสมาธิที่อยู่บนจักรยานเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องถามแล้วล่ะว่ามีเป้าหมายในชีวิตยังไงเพราะจริง ๆ แล้วคือคำตอบมันอยู่ที่ใจของเราจิตของเราความสงบของเราครับแล้วก็สามารถอยู่ได้แม้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนยังไงสภาวะข้างนอกเราจะต้องเจอกับอะไรครับแต่ข้างในที่สิ่งที่ตั้งเอาไว้ก็คือว่าพยายามจะบอกกล่าวผู้คนทั้งหลายเนี่ยที่ได้มาพูดคุยกันได้เจอได้ยินเนี่ยให้ตื่นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคนเราอาจจะแตกต่างกันนะคะอยู่ที่มุมมองว่าเราจะเลือกทำตามความฝันหรือว่าบางคนอาจจะก้าวข้ามความฝันนั้นด้วยการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกมากขึ้นเช่นมุมมองของโค้ชเงาะอนันต์ศรีเรืองค่ะรายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.tnnthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชชานิลังโสและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะถ้าเราฟังปุ๊บเรารู้ฟังมันใช่เขาเรียกว่ารู้ได้ด้วยปัญญาอันนี้ผมคิดเอารู้ได้ด้วยปัญญาแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคนเราเนี่ยจะต้องเกิดจากปัญญามันจะเกิดพอเกิดปุ๊บเราเห็นป้ายโอ้โหป้ายข้างทางโฆษณาปิดทองฝังลูกนิดก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นนายนี่นายนั่นอาจารย์นู่นขายนี่ปุ๋ยเคมีเรามองไปปุ๊บโอ้โหมีแต่ป้ายสิเลสทำไมเมื่อไหร่จะเจอป้ายทำบางทีไปเจอนี่รักโลกรักลูกปลูกป่าโอ้โหขับรถมาตั้ง5 ปีเจอป้ายทำป้ายหนึ่งเว้ยแสดงว่าคนบนโลกนั้นมันต้องมีสักคนหนึ่งที่คิดอย่างนี้ได้อุ้ยดีใจมีเพื่อน